คุณอยากรู้ไหมในยุคที่ AI กำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเช่นนี้งานของใครจะโดนก่อนก่อนอื่นเรามาทำความรู้จัก AI กันสักนิดต่อนะครับ AI ย่อมาจากคำภาษาอังกฤษว่า Artificial Intelligence ภาษาไทยเราแปลมันว่าปัญญาประดิษฐ์ครับนักวิจัยพัฒนา AI ขึ้นมาเพราะมีเป้าหมายต้องการสร้างบางสิ่งที่มันสามารถค้นหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆให้มนุษย์ได้โดยที่วิธีการนั้นอาจเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำเองไม่ได้หรืออาจเป็นวิธีการที่มนุษย์คิดไม่ถึงเลยก็เป็นได้ครับแต่ไม่ว่า AI จะออกมารูปร่างหน้าตาภายนอกเป็นอย่างไรตัวแกนหลักจริงๆของ AI ก็คือโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เป็นประเภทซอฟต์แวร์อัจฉริยะนั่นเองครับปัจจุบันสาขาการศึกษาด้าน AI กลายเป็นสายงานที่ใหญ่มากซับซ้อนและมีการแตกแขนงสายงานย่อยต่างๆอีกมากมายเช่นสายงานด้านโครงข่ายประสาทเทียมหรือ Artificial Neural Networks เป็นการจำลองการทำงานของสมองมนุษย์ที่มีมากกว่า100 พันล้านเซลล์ประสาทสายงานด้านการเรียนรู้เชิงลึกหรือ Deep Learning เป็นการจำลองการทำงานของโครงข่ายประสาทเทียมที่มีหลายเลเยอร์ใช้ช่วยให้สามารถสร้างแบบจำลองที่มีความซับซ้อนสูงได้ทำให้มันสามารถจำแนกจดจำและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงและอีกสายงานของ AI ที่มีความก้าวหน้าอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเรารู้จักกันดีในชื่อ ChatGPT ของอเมริกาหรือ DeepSeek ของจีนมันเป็นหนึ่งในสายงาน AI เชิงสร้างสรรค์หรือ Generative AI ที่มีการเติบโตอย่างมากขณะนี้ครับมันมุ่งเน้นความสามารถไปที่การช่วยสร้างเนื้อหาใหม่เช่นมันช่วยสร้างรูปภาพข้อความเอกสารเพลงและวิดีโอโดยใช้อัลกอริทึมและแบบจำลองที่ได้รับการฝึกอบรมร่วมกับข้อมูลที่มีอยู่แล้วโดยใช้เทคนิคของการเรียนรู้ด้วยตนเองครับแต่ไม่ว่าจะแยกย่อย AI ออกเป็นกี่สายงานในปัจจุบันสิ่งสำคัญที่ควรทราบคือเทคโนโลยี AI มักจะถูกนำมาใช้ผสมผสานกันและการแยกหมวดหมู่ย่อยต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้แยกมันออกจากกันได้เด็ดขาดจริงๆแต่อย่างใดครับเพราะมันต้องมีการนำความสามารถหลายอย่างมาทำงานร่วมกันกว่าจะสร้างระบบอัจฉริยะด้วย AI อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยครับมาช่วยกันวิเคราะห์ว่าด้วยความสามารถของ AI ขณะนี้งานของใครจะโดนก่อนมีการคาดการณ์ว่าคลื่นเทคโนโลยีที่มีความเป็นอัตโนมัติหรือระบบ Automation จะกระแทกมาด้วยกัน2ระลอกแรกคือตอนนี้เลยที่มันกำลังเริ่มก่อตัวอยู่ขณะนี้ในยุคของเรานี่แหละครับส่วนระลอกที่2นั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะตามมาเร็วแค่ไหนแต่เราจะพบว่าการถูกกระแทกด้วยคลื่น AI ในระลอกแรกนี้คนงานส่วนใหญ่ในอาชีพพนักงานธุรการในสำนักงานจำนวนมากและแรงงานในอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆมีแนวโน้มจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติแน่นอนครับเพราะเทคโนโลยีเดียวกับระบบอัตโนมัติที่มี AI ทำงานอยู่เบื้องหลังเครื่องจักรมันสามารถทำงานได้หลายชนิดอย่างอิสระพวกมันมีแนวโน้มที่จะสร้างแรงกระเพื่อมอย่างมากในตลาดแรงงานมนุษย์จะต้องมีทักษะใหม่ๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในแต่ละประเทศแตกต่างกันอาจใช้เวลาเร็วหรือช้าไม่เท่ากันแล้วแต่สภาพสังคมคุณภาพผู้นำศักยภาพของประชาชนและเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอย่างน้อยๆแต่ละประเทศจะต้องมีการยื้อยุดกันของหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายได้ผลประโยชน์และฝ่ายที่เสียผลประโยชน์การต่อสู้เพื่อชะลอผลกระทบจะดำเนินกันไปอย่างน้อยต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆแต่ในระยะยาวแล้วซึ่งไม่น่าจะเกิน5หรือ7ปีนี้ก็แน่นอนล่ะครับถ้าเครื่องจักรสมองกลพวกนี้สามารถตอบโจทย์หลายอย่างให้กับธุรกิจได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือทำงานได้ดีถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วไม่เหน็ดไม่เหนื่อยและสามารถทำให้ต้นทุนของธุรกิจลดลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วล่ะก็และผมก็จะบอกว่าตอนนี้มันก็ดำเนินไปในทางนั้นให้เราเห็นทุกปีอยู่แล้วในท้ายที่สุดทุกฝ่ายก็จะหนีข้อเท็จจริงไปไม่พ้นที่ว่าระบบอัตโนมัติเหล่านี้มันมีความคุ้มค่าในด้านเศรษฐกิจมากกว่าอย่างชัดเจนจนต้องเทแรงงานมนุษย์แล้วออกไปหาเทคโนโลยีที่มี AI เป็นสมองมาใช้แทนกันหมดครับโครงสร้างองค์กรและลักษณะงานกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจำนวนคนที่ตกงานจริงและจำนวนงานบางอย่างก็กำลังค่อยๆหายไปจริง
และงานต่อไปนี้อาจจะถูกกระทบมากกว่าอย่างอื่นครับตำแหน่งงานที่มีขั้นตอนแน่นอนตายตัวและเป็นงานที่ต้องทำซ้ำๆงานลักษณะนี้มีความเสี่ยงที่เทคโนโลยีอัตโนมัติจะมาทำแทนได้งานประเภทนี้มักอยู่ในโรงงานซึ่งจะถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์อุตสาหกรรมหรือว่า Industrial Robot ที่จริงก็อาจจะไม่ใช่แค่ในโรงงานหรอกครับตอนนี้ระบบอัตโนมัติกำลังมาแทนที่พนักงานในสำนักงานที่ลักษณะงานมีขั้นตอนชัดเจนและทำซ้ำๆได้เช่นกันอาชีพงานบริการทั่วไปรายได้ก็จะลดลงด้วยครับอย่างในสนามบินหลายเมืองที่มีชื่อเสียงขั้นตอนการตรวจสอบการเข้าเมืองของสนามบินแต่ละแห่งมักต้องยืนรอนานในคิวที่ยาวเหยียดเดี๋ยวนี้ร่ำใช้เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารน้อยลงมีการใช้ระบบสแกนใบหน้าตรวจเอกสารอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพระบบอัตโนมัติเข้าแทนที่งานบริการไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วครับหลายปีมาแล้วที่ตู้ ATM ทำหน้าที่จ่ายเงินสดให้ลูกค้าแทนพนักงานธนาคารและการชำระเงินแบบบริการตนเองในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เราเห็นกันทั่วไปแล้วในห้างใหญ่ๆและบริการที่มีกันแล้วในเมืองใหญ่หลายประเทศร้านค้าปลีกจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ IoT ทั้งร้านคุณไปหยิบสินค้าชิ้นไหนมันจะสแกนราคาสินค้าที่คุณหยิบมันสแกนมือถือสมาร์ทโฟนของคุณไปแล้วตั้งแต่คุณเดินผ่านประตูเข้ามาเพื่อสั่งเก็บเงินก่อนที่คุณจะออกจากร้านไปพร้อมสินค้าโดยสั่งผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของคุณโดยที่คุณไม่ต้องหยิบกระเป๋าสตางค์พนักงานเก็บเงินในร้านค้าปลีกก็เริ่มหายไปกันแล้วครับแบบนี้ที่ผ่านมาภาคการเงินก็เป็นเป้าหมายที่โดนจู่โจมหนักมากจาก AI นักวิเคราะห์และที่ปรึกษาด้านการเงินการลงทุนจะต้องพยายามกันมากขึ้นเพื่อให้มีคุณค่าในงานเมื่อต้องเผชิญหน้ากับ AI ที่สามารถนำเข้าข้อมูลการเงินการลงทุนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาให้คำแนะนำแก่นักลงทุนได้ AI ไม่เคยลืมข้อมูลใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นความต้องการปลีกย่อยของแต่ละลูกค้าความเสี่ยงและรูปแบบการลงทุนของลูกค้ามันเอามารวมไว้ในการวิเคราะห์และให้คำแนะนำโอกาสการลงทุนแก่ลูกค้ามันช่วยให้ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบัญชีธนาคารที่มีอยู่ไปยังแพลตฟอร์มพอร์ตโฟลิโอการลงทุนเพื่อติดตามการใช้จ่ายและการออมเพื่อการเกษียณอายุมันรู้จักทฤษฎีการลงทุนแนวสมัยใหม่มากมายเพื่อแนะนำการกำหนดสินทรัพย์ในการลงทุนที่เหมาะสมและเปอร์เซ็นต์การเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนของลูกค้าอีกไม่นานมนุษย์จะสู้ AI ไม่ไหวเพราะความสามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมากในทุกวินาทีของมันนั้นมนุษย์ทำตามไม่ได้อาชีพลูกจ้างที่ใช้แรงงานทางกายหรือกรรมกรจะถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติได้ยากกว่างานธุรการเนื่องจากการจะทำให้หุ่นยนต์คล่องแคล่วและยืดหยุ่นสามารถลุกนั่งเดินยกของได้เหมือนมนุษย์นั้นมันยากจนน่าประหลาดใจเลยครับที่จริงความคืบหน้าในการพัฒนาหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์หรือ Humanoid Robot เป็นไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังเป็นช่วงเริ่มต้นยังต้องพัฒนาอีกมากสำหรับงานที่ใช้แรงงานมนุษย์ทำซ้ำๆบนสายพานหรือสายการประกอบชิ้นส่วนที่มีขั้นตอนชัดเจนในโรงงานอุตสาหกรรมเราจะยังคงเห็นการพัฒนาเครื่องจักรเข้ารับช่วงต่องานซ้ำซากนี้อย่างต่อเนื่องแต่อาชีพใช้แรงงานในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีรูปแบบหรือขั้นตอนที่ชัดเจนเช่นแรงงานในสถานที่ก่อสร้างอาคารงานแบบนี้จะยังคงต้องใช้แรงงานมนุษย์ไปอีกสักพักส่วนงานในอุตสาหกรรมการเกษตรดูเหมือนเป็นแหล่งทดลองระบบอัตโนมัติเลยก็ว่าได้ในช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ผ่านมามีความพยายามใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีอัตโนมัติในภาคส่วนนี้อย่างต่อเนื่องเช่นระบบสมาร์ทฟาร์มซึ่งกระบวนการนี้จะยังคงดำเนินต่อไปและจะมากขึ้นในยุคของ AI เช่นนี้ทุกวันนี้มีตัวอย่างหลายประเทศที่ใช้เทคโนโลยีในการปลูกดูแลและเก็บเกี่ยวพืชผลการเกษตรในพื้นที่หลายไร่โดยใช้ยานยนต์และโดรนที่ทำงานอัตโนมัติได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีแรงงานมนุษย์แล้วเทคโนโลยีที่ทำแบบนี้ได้เริ่มแพร่หลายและราคาเริ่มถูกลงมากแล้วในอนาคตงานในส่วนนี้จึงตกเป็นของมันแน่นอนครับตำแหน่งงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการติดต่อโดยตรงกับมนุษย์งานแบบนี้มีความเสี่ยงจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติตัวอย่างเช่นนักรังสีวิทยาและนักพยาธิวิทยามีหน้าที่วิเคราะห์ภาพสแกนของผู้ป่วยและมักจะไม่ได้พบผู้ป่วยโดยตรงตำแหน่งงานเหล่านี้จึงจะมีความเสี่ยงมากกว่าแพทย์ทั่วไปหรือพยาบาลเพราะงานลักษณะที่ใช้ความสามารถในการอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลสามารถทำแทนได้ด้วย AI
หรืออาชีพของคนงานนอกชายฝั่งตามแท่นขุดเจาะน้ำมันก็มีความเสี่ยงเช่นกันเพราะโดยปกติพวกเขาส่วนหนึ่งไม่ได้ทำงานใกล้ชิดกับลูกค้าหรือซัพพลายเออร์เลยพวกเขามักมีหน้าที่ควบคุมดูแลการทำงานของเครื่องมือเครื่องจักรซึ่งเป็นอะไรที่สามารถใช้ระบบรีโมทและระบบอัตโนมัติทำแทนได้และในขณะที่เรานั่งดูคลิปนี้อยู่มีผู้คนทั่วโลกที่กำลังทำหน้าที่ตรวจสอบท่อส่งน้ำมันและสายเคเบิลหรือกำลังปีนขึ้นไปซ่อมบำรุงกังหันลมผลิตไฟฟ้ามันเป็นงานที่เงียบเหงาน่าเบื่อและอันตรายแต่ก็ต้องทำเริ่มแล้วขณะนี้เพราะสมาร์ทโดรนกำลังเข้าแย่งมนุษย์ทำงานประเภทนี้บ้างแล้วมันจะเริ่มครอบครองจนในไม่เกินทศวรรษคาดว่าจะไม่มีมนุษย์อยู่ในสายงานประเภทนี้อีกเลยครับตำแหน่งงานที่ใช้ประโยชน์จากข้อมูลเชิงปริมาณหรืองานที่ต้องจัดระเบียบหมวดหมู่ความรู้และกฎเกณฑ์ต่างๆงานที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจด้วยข้อมูลหรืองานที่ต้องสกัดเอาความรู้ออกมาจากข้อมูลแบบมีโครงสร้างชัดเจนหรืองานเกี่ยวกับการประมวลผลข้อมูลมักมีความเสี่ยงมากกว่างานที่ต้องใช้ความคิดพิจารณาอย่างซับซ้อนที่ยังทำโดยระบบ AI ไม่ได้ยิ่งมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องจำนวนมากเท่าไหร่อัลกอริทึม AI ก็จะสามารถอ่านและตัดสินใจได้เร็วและแม่นยำกว่ามนุษย์มากเท่านั้นการตลาดบนโลกออนไลน์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเพราะการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาลบนอินเทอร์เน็ตแล้วให้มันตัดสินใจว่าจะแปะโฆษณาอะไรบนเว็บไซต์ไหนภายในเวลาไม่ถึง1วินาทีไม่มีทางที่มนุษย์จะทำแข่ง AI ได้เดี๋ยวนี้ AI สามารถเขียนบทความแทนผู้สื่อข่าวโดยไม่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากมนุษย์ได้แล้วครับมันสามารถผลิตบทความหลายพันบทในทุกๆวันคนอ่านไม่รู้เลยว่าบทความไหนที่เขียนโดย AI และบทความไหนที่เขียนโดยนักข่าวที่เป็นมนุษย์และที่น่าหวั่นใจก็คือมันรู้ภาษาได้ทั่วโลกและเขียนเร็วกว่าคนเป็นร้อยเท่ามันทำงานทุกวันกับข้อมูลที่มีทั้งกราฟตารางสเปรดชีตมันอ่านวิเคราะห์ข้อมูลมากมายแล้วจับเอาเฉพาะข้อเท็จจริงที่เป็นประเด็นของเรื่องราวได้ในเสี้ยววินาทีจากนั้นมันจะออกแบบกรอบการบรรยายและคำบรรยายสำหรับบทความและสร้างเป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบและมันยังสามารถเขียนบทความสำหรับลูกค้าเฉพาะกลุ่มที่ต้องการอ่านเรื่องราวเจาะแนวลึกลงไปกว่าเนื้อหาทั่วไปได้ด้วยสายงานทนายความก็อาจได้รับผลกระทบเช่นกันครับเวลาส่วนใหญ่ของทนายใช้ไปกับการอ่านกองเอกสารกระดาษเพื่อมองหาหลักฐานที่จะชี้ว่าเป็นฝ่ายถูกหรือผิดต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ขังตัวเองอยู่ในห้องค้นข้อมูลและอ่านเอกสารนับล้านเพื่อมองหาบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คดีเกิดพลิกเงื่อนไขหรือยุติข้อตกลงการมองหาเข็มที่หล่นลงไปในกระดาษกองยักษ์เป็นงานที่เหมาะกับ AI มากกว่าคนครับหลายปีก่อนมีบริษัทสัญชาติอังกฤษเป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังระบบ AI สำหรับงานเอกสารของทนายความวิธีการก็คือพวกเขาต้องใช้เวลา 2-3 วันในการเทรน AI ให้รู้วิธีอ่านข้อมูลของลูกความรายใหม่ซึ่งในขั้นตอนแรกนี้ต้องอาศัยการควบคุมและกำหนดตัวแปรต่างๆให้มันโดยมนุษย์เมื่อการเทรนให้ AI เสร็จสิ้นลงการทำงานขั้นต่อไปมันจะทำโดยที่ไม่ต้องมีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องมันสามารถอ่านและวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากที่ไม่มีโครงสร้างแน่นอนตายตัวและไม่มีการจัดเรียงลำดับเอกสารมาก่อนมันช่วยทำรายงานสรุปและทำไฮไลท์ข้อความที่น่าสนใจบนเอกสารให้ตามเงื่อนไขที่บอกมันไว้ล่วงหน้าแต่คุณรู้ไหมในระยะยาวแล้วเมื่อ AI สำหรับงานทนายความนี้ทำงานสำเร็จมากชิ้นขึ้นเรื่อยๆโดยทั่วไปเทคโนโลยี AI จะมีพัฒนาการก้าวหน้าในรูปแบบทวีคูณค่อนข้างจะแน่ใจว่าในที่สุดมันจะสามารถรับมือกับงานด้านทนายความที่ซับซ้อนและมีความต้องการแบบต่างๆได้มากขึ้นเรื่อยๆครับระบบอัตโนมัติได้ส่งผลกระทบในทางลบต่อความสามารถของคนงานระดับเริ่มต้นพูดง่ายๆก็คือพวกที่เพิ่งจบมาหมาดๆนั่นเองแหละครับรวมถึงกลุ่มที่อาจจะมีประสบการณ์ทำงานมาบ้างปีถึง2 ปีในสาขาต่างๆเช่นเอกภาษาศาสตร์สถาปัตยกรรมบริหารธุรกิจพวกนี้จะหางานยากขึ้นเนื่องจาก AI ช่วยให้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆสามารถพัฒนาขีดความสามารถทำแทนคนได้มากขึ้นและ AI อยู่เบื้องหลังในการช่วยสร้างระบบอัตโนมัติให้กระจายไปสู่งานสาขาต่างๆมากขึ้นคนจบใหม่มักไม่มีประสบการณ์หรือความเชี่ยวชาญด้านใดมากนัก
แต่ระบบอัตโนมัติกลับสามารถทำงานในระดับพื้นฐานที่ไม่ซับซ้อนได้ค่อนข้างง่ายดังนั้นคนจบใหม่และคนงานที่ไม่มีประสบการณ์ในด้านใดอย่างโดดเด่นจึงยากมากๆที่คนเหล่านี้จะผ่านช่วงเริ่มต้นเพื่อก้าวไปสู่บทบาทตำแหน่งงานระดับอาวุโสได้ครับตำแหน่งกลุ่มสุดท้ายที่อาจมีความเสี่ยงจากคลื่น AI ระลอกแรกนี้คือตำแหน่งงานที่ไม่ได้สร้างรายได้หรือผลกำไรให้องค์กรหลายบริษัทมีแนวโน้มที่จะนำเทคโนโลยีที่มีองค์ความรู้มาใช้กับงานที่มีค่าใช้จ่ายสูงมากกว่างานที่สร้างรายได้ตัวอย่างเช่นงานที่อยู่แผนกบริการลูกค้าที่มีแต่รายจ่ายมีแนวโน้มที่จะถูกแทนที่หรือถูกเสริมด้วยระบบอัตโนมัติหรือเครื่องจักรอัจฉริยะมากกว่าแผนกงานขายสินค้าที่สร้างรายได้ให้บริษัทครับและนี่ก็เป็นการคาดการณ์จากหลายๆแหล่งข่าวโดยช่องของเราสรุปรวมมาให้ฟังครับอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่างานลักษณะที่กล่าวมาทั้งหมดจะถูกแทนที่ด้วย AI หรือระบบอัตโนมัติในทันทีทันใดครับมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับแต่เพื่อให้เราได้ตระหนักรู้และเตรียมตัวว่าผู้ที่กำลังหางานหรือกำลังศึกษาเพื่อจบออกไปทำงานกับลักษณะงานเหล่านี้จะต้องเพิ่มความพิเศษให้ตัวเองในด้านการเข้าใจความสามารถของเทคโนโลยีองค์ความรู้ทักษะในใหม่อย่างไรเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัวเรามีสิ่งที่มากกว่าที่ระบบอัตโนมัติมันทำได้ฝากกด subscribe เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆจาก Knowledge House ด้วยครับขอบคุณครับ